สวัสดีครับตัวนี้ถือว่าเป็นไขควงอเนกประสงค์อีกตัวหนึ่งที่ควรจะมีติดบ้านนะครับเขาเป็นไขควงที่ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบแล้วก็มีตัวดอกไขควงมาให้ด้วยนะสามารถที่จะใช้กับดอกไขควงมาตรฐานอื่นๆได้ตัวนี้เป็นหกเหลี่ยมนะครับคือเขาให้ดอกไขควงมาด้วยอยู่ตรงนี้นะครับคุณสามารถโอเพนตรงนี้ได้เลยตามที่เขาเขียนไว้นะแล้วก็เลื่อนออกมานะครับแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้จะเห็นดอกไขควงอยู่ข้างใน10ดอกนะครับเป็น10 in 1ตัวนี้ จะเป็นดอกดาวเล็กดาวใหญ่แฉกนะครับ4แฉกเล็ก4แฉกใหญ่แล้วก็4แฉกใหญ่ตัวนี้มาตรฐานมากสามารถใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็จะมีดอกที่เป็นลักษณะเป็นง่ามแบบนี้นะครับแล้วก็มีดอกสามเหลี่ยมแฉกแบบนี้นะแฉกสามเหลี่ยมนี่สินค้าจีนน็อตจีนนะครับแล้วก็มีไขควงแบนใหญ่แบนเล็กแล้วก็แบนเล็กมากนะครับถือว่าครบเลยนะส่วนใหญ่เขาก็ใช้กันเท่านี้แหละนะครับเวลาจะใช้งานคุณก็ดึงออกมาจากตรงนี้เท่านั้นเองแล้วก็ปิดเก็บไว้เนี่ยครับง่ายๆเลยนะจากนั้นก็เอาดอกหกเหลี่ยมมาใส่ดอกหกเหลี่ยมเนี่ยมาตรฐานมากใช้กับดอกอื่นๆก็ได้นะครับถือว่าเยี่ยมมากๆเลยที่เขาออกแบบมาเป็นมาตรฐานผมชอบอีกตรงนึงก็คือตรงเนี้ยเขาสามารถที่จะปรับได้3โหมดนะโหมดกลางก็คือจะล็อกตายนะครับแบบนี้ค้างเอาไว้เปิดปิดได้เลยถ้าเกิดหมุนมาทางนี้จะเป็นหมุนปิดนะตรงนี้เขาล็อกเอาไว้ถ้าเกิดว่าคุณพยายามที่จะคลายเขาจะฟรีแล้วก็ไม่ต้องยกปลายไขควงออกนะแบบนี้เลยนะครับเนี่ยอันนี้คือการหมุนเข้านะเนี่ยเขาจะเข้าแบบนี้เขาจะเข้าเนี่ยครับสังเกตดูนะตรงนี้ล็อกตายสังเกตดูปลายไขควงนะเนี่ยฟรีตอนหมุนออกแล้วก็หมุนเข้าฟรีตอนคลายหมุนเข้าถ้าเกิดคุณปรับตรงนี้มาด้านนี้เขาจะเป็นการคลายน็อตสังเกตดูนะเนี่ยคลายแล้วก็ฟรีนะครับคลายแล้วก็ฟรีคลายน็อตแล้วก็ฟรีเนี่ยจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือจะมีไขควงอยู่10ดอกนะครับแล้วก็มีตรงฟรีตรงเนี้ยสลับปรับด้านไขควงนะครับจากนั้นก็ตรงนี้สามารถที่จะพับได้90องศากรณีคุณต้องการแรงมากๆหรือต้องการพับอย่างเงี้ยมันเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับสามารถปรับได้180องศาอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้เขาจะล็อกที่ตรงนี้ปรับเอียงแบบนี้ก็ได้นะเนี่ยประมาณนี้ก็ได้นะครับตรงนี้จะมีฟันที่เป็นลักษณะเฟืองอยู่เขาก็จะล็อกแต่ละมุมนะปรับมุมได้180องศาเนี่ยตรงก็ได้ตรงก็ล็อกอย่างนี้เลยนะครับตรงนี้ปรับได้ตรงนี้ปรับมุมได้แล้วก็มีดอกไขควงอยู่ตรงนี้ถอดใส่ง่ายมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือด้ามจับถนัดมือแน่นๆเหมาะที่จะมีติดบ้านติดรถมากๆตัวเดียวเลยจบเลยนะครับพอจะเก็บก็แค่นี้แล้วก็เอาดอกมาเก็บผมรู้สึกว่าเขาออกแบบมาได้ดีนะโดยเฉพาะตัวที่เป็นแฉกสามเหลี่ยมเนี่ยตัวนี้มีมาให้ด้วยตัวนี้หายากมากเลยถ้าจะซื้อต้องซื้อเป็นเซตนะครับบางทีมันหาใช้งานไม่ได้ตรงนี้ถือว่าเยี่ยมเลยสามารถที่จะหมุนน็อตตรงนี้ได้ผมไม่จำเป็นจะต้องยกปลายไขควงนะนี่คือการคลายน็อตเห็นไหมครับมาออกมาแล้วนี่นะพอจะหมุนเข้าก็แค่ปรับอีกด้านหนึ่งตรงนี้เป็นน็อต3แฉกนะครับแล้วก็3แฉกนะจากนั้นก็ใส่เข้าไปนะครับเมื่อสักครู่คลายจากนั้นก็ปรับตรงนี้เป็นการหมุนเข้านะครับหมุนตามปกติตรงนี้เป็นพลาสติกต้องหมุนเบาๆนะไม่ต้องยกไปไขควงด้วยซ้ำนะเนี่ยเขาฟรีสุดแล้วแน่นแล้วครับเข้าไปแล้วนะถือว่าเยี่ยมไขควงตัวนี้เหมาะมากๆพกตัวเดียวราคาแค่100 กว่าบาทนะครับถือว่าเยี่ยมเลยผมรู้สึกชอบมากๆกับตัวสินค้าตัวนี้นะน้ำหนักดีแข็งแรงนะครับคุ้มค่ามากเลยเหมาะกับการใช้งานตัวเดียวแล้วก็พกตัวเดียวไปตัวเดียวถือว่าครบทุกงานได้เลยนะครับแบบนี้